สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะเป็นวันที่3ที่เราอยู่ที่ญี่ปุ่นกันนะครับซึ่งวันนี้ผมจะพาไปดูภูเขาไฟฟูจิที่บริเวณทะเลสาบคาวากุจิโกะในคลิปนี้ผมจะบอกตั้งแต่การเดินทางไปว่าซื้อตั๋วที่ไหนขึ้นรถที่ไหนแล้วก็เดินทางไปยังไงครับไปครับซึ่งก่อนอื่นนะครับเราต้องมารู้กันก่อนว่าคาวากุจิโกะเนี่ยอยู่ตรงไหนกันนะครับถ้าเรามองจากแผนที่ตรงนี้นะครับทะเลสาบคาวากุจิโกะก็จะอยู่ออกมานอกเมืองทางด้านซ้ายของเมืองโตเกียวนะครับอยู่บริเวณนี้เลยซึ่งจะเป็นจุดยอดที่จุดหนึ่งเลยครับที่คนมาเที่ยวกันแล้วก็มาถ่ายรูปภูเขาไฟฟูจิกันตรงนี้นะครับการเดินทางไปที่คาวากุจิโกะเนี่ยหลักๆครับสามารถเดินทางได้3แบบแรกก็คือการนั่งรถบัสไปแบบที่2ก็คือการนั่งรถไฟไปแล้วก็อีกแบบหนึ่งครับก็คือการเช่ารถแล้วก็ขับไปนะครับซึ่งอันนั้นผมจะไม่พูดถึงนะครับในคลิปนี้จะพูดถึงแค่การเดินทางด้วยรถบัสแล้วก็รถไฟนะครับซึ่งในขาไปเนี่ยผมจะเดินทางด้วยรถบัสนะครับทีนี้ผมจะพาไปดูจุดขึ้นรถบัสกันนะครับจุดขึ้นรถบัสเนี่ยจุดใหญ่ๆก็จะมีอยู่ประมาณ3จุดนะครับก็คือที่ชินจูกุที่ชิบูย่าแล้วก็ที่สถานียาอิสึบริเวณโตเกียวสเตชันนะครับอันเนี้ยเพื่อนๆสามารถเลือกกันได้เลยครับว่าเพื่อนๆจะขึ้นจุดไหนซึ่งแนะนำว่าให้ขึ้นใกล้ๆกับจุดที่เพื่อนๆพักดีกว่าครับเพราะว่าถ้าใครไปวันเดย์ทริปแบบผมครับน่าจะต้องตื่นเช้ามากในการไปขึ้นรถเลือกจุดที่ใกล้สุดไว้ดีกว่าครับอย่างที่บอกไปตอนที่แล้วครับว่าโรงแรมที่ผมพักครับอยู่บริเวณอาซากุสะใช่ไหมครับจุดที่จะขึ้นรถเนี่ยที่ใกล้ที่สุดก็คือบริเวณสถานีโตเกียวหรือว่ายาอิสึบัสเทอร์มินอลตรงนั้นนะครับแล้วก็พอเราเลือกจุดที่เราจะขึ้นรถได้แล้วครับเราก็ต้องรู้อีกว่าเราจะสามารถจองตั๋วล่วงหน้าได้ที่ไหนซึ่งถ้าจะไปแบบผมนะครับไปขึ้นรถที่โตเกียวสเตชันเนี่ยจะต้องมาซื้อตั๋วที่เว็บนี้ครับ japanexpressway.net เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับซึ่งพอเข้ามาหน้านี้แล้วเนี่ยให้เพื่อนๆเลือกจุดเริ่มต้นนะครับ from เป็นโตเกียวแล้วก็ไปที่ to Yamanashi route ครับเลือกเป็นโตเกียวคาวากุจิโกะบัสสต็อปครับเลือกเป็นโตเกียวสเตชันยาอิสึเซาท์ไซด์นะครับไปถึงคาวากุจิโกะสเตชันแล้วก็เลือกบอร์ดดิ้งเดทตรงนี้ได้เลยครับว่าเพื่อนๆจะไปวันไหนกันซึ่งอันนี้ครับเพื่อนๆสามารถจองล่วงหน้าได้ประมาณ 30-60 วันนะครับเสร็จแล้วเพื่อนๆก็กดเซิร์ชได้เลยครับมันก็จะขึ้นหน้านี้มาให้นะครับก็จะเป็นหน้าให้เลือกรอบรถแล้วก็เลือกรอบเวลานะครับซึ่งฝั่งนี้ครับจะเป็นเวลาที่รถออกจากโตเกียวสเตชันฝั่งนี้ก็จะเป็นเวลาที่ถึงคาวากุจิโกะสเตชันจะมีค่ารถอยู่ที่ 2,300 เยนต่อขาต่อคนนะครับเสร็จแล้วเราก็กดเลือกไปเลยครับกดขึ้นมาแล้วก็จะเป็นหน้าประมาณนี้นะครับให้เพื่อนๆมาเช็คตรงนี้ได้ครับว่ามีที่นั่งเหลือหรือเปล่ากด select seat ครับก็จะขึ้นหน้านี้มานะครับเป็นที่นั่งว่างให้เราเลือกจากที่ผมเคยซื้อครับรู้สึกว่าทุกเที่ยวเลยครับจะมีที่นั่งว่างให้ประมาณแค่นี้นะครับส่วนที่นั่งอื่นเนี่ยอาจจะเป็นเอเจนต์อื่นเอาไปขายหรือว่าอาจจะขายนั่งงานก็ได้ครับอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันกดเลือกที่นั่งแล้วก็กดโอเคได้เลยครับระบบมันก็จะพาเราไปที่หน้าทำการจ่ายเงินแล้วก็จ่ายเงินให้เรียบร้อยครับเสร็จแล้วระบบก็จะมีอีเมลยืนยันการจ่ายเงินแล้วก็ยืนยันที่นั่งมาให้ครับในวันที่ไปครับเพื่อนๆเปิดอีเมลนั้นให้พนักงานดูก็จะได้ขึ้นรถได้เลยครับส่วนถ้าใครนะครับที่จะไปขึ้นรถที่สถานีชินจูกุกับชิบูย่าก็ต้องมาซื้อตั๋วอีกเว็บหนึ่งนะครับเว็บนี้เลยครับ Highway Bus Japan เรามากดเล่นกันได้ครับประมาณนี้เลยแล้วก็ในรอบนี้นะครับขากลับผมจะซื้อเป็นรถไฟในการกลับนะครับการเดินทางด้วยรถไฟครับมันจะมีหลายแบบมากเช่นขึ้นรถนี้ไปต่อรถนี้ก็จะถึงแบบนี้หรือว่าอาจจะนั่งรถยิงยาวไปเลยก็ได้ครับแต่ว่าในรอบนี้ครับเอาความสะดวกเป็นหลักก็เลยจะซื้อตั๋วรถแบบยิงยาวไปเลยครับเป็น Fuji Execution ผมจองจากกรุ๊ปไปนะครับถ้าใครจะไปจากชินจูกุเนี่ยก็เริ่มจากชินจูกุไปคาวากุจิโกะได้เลยครับแต่ของผมครับจะเป็นขากลับผมก็จะเลือกจากคาวากุจิโกะไปที่ชินจูกุนะครับเสร็จแล้วก็จะมีรอบรถมาให้แบบนี้เลยครับเราจะไม่สามารถเลือกที่นั่งได้ระบบจะเป็นคนสุ่มให้แล้วก็จะระบุไว้ชัดเจนดังนี้เลยครับพอซื้อเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้ QR code มาแบบนี้นะครับทีนี้ครับพอได้แบบนี้ขึ้นมาแล้วเพื่อนๆต้องเช็คอีกทีนึงนะครับว่าที่รับตั๋วจะเป็นที่ไหนจะมีประมาณนี้ครับจะมีชินจูกุสเตชันโตเกียวสเตชันสนามบินนาริตะเทอร์มินอล1-2แล้วก็อาร์เตอร์ JR East Station in โตเกียวนะครับประมาณนี้ทีนี้ข้างล่างครับตัวเหลืองๆเลยเขาจะเขียนว่า Ticket cannot be picked up at Shimo Yoshida Mount Fuji Fuji Q Highland or Kawakuchiko Station ซึ่งตรงนี้ครับผมก็ไปเจอมันเหมือนกันเพราะว่าตอนที่ผมมาผมนั่งโดยรถบัสแต่ขากลับผมนั่งรถไฟตอนแรกที่เห็นก็ตกใจเหมือนกันครับคิดว่าจะขึ้นรถไม่ได้แต่ก็ไปคุยกับพนักงานครับพนักงานบอกว่าในตอนที่จะขึ้นรถให้เราเอา QR code อันนี้ให้พนักงานดูพนักงานก็จะให้เราขึ้นรถพอเราไปถึงที่สถานีชินจูกุตอนขาออกให้เราเดินไปที่ตรงประตูทางออกแล้วก็คุยกับเจ้าหน้าที่ในเคาน์เตอร์ขาออกครับโดยการโชว์ QR code อันนี้ให้เขาดูเขาก็จะให้เราออกมาเลยครับไม่ต้องปริ้นตั๋วประมาณนี้นะครับถัดไปครับในวันเดินทางนะครับผมก็จะนั่งรถสายกินซ่าครับมาลงที่สถานีคิวบาชิตรงนี้แล้วก็จะเดินไปที่ท่าขึ้นรถกันนะครับเดินมาตามทางตรงนี้เลยครับ
ตอนที่มาเนี่ยเราก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับเราจะต้องเดินข้ามถนนไปฝั่งนู้นครับแล้วก็มายืนรอรถบริเวณนี้ครับถ้าจำไม่ผิดหรือว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ยการไปคาวากุจิโกะเนี่ยน่าจะต้องไปขึ้นรถที่แพลตฟอร์มหมายเลข8หรือว่าเอาชัวร์ครับเพื่อนๆหาบิลบอร์ดดูก็ได้ครับว่าขึ้นรถที่แพลตฟอร์มไหนเสร็จแล้วเราก็ขึ้นรถแล้วก็ยาวๆไปเลยครับพอใกล้ๆที่จะถึงคาวากุจิโกะเนี่ยวิวก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับถึงแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปหาของกินก่อนนะครับบริเวณ Family Mart ที่เป็นจุดแลนด์มาร์คในการถ่ายรูปเลยครับแต่ถ้าไปแล้วคนเยอะหรือว่าของไม่น่ากินนะครับเพื่อนๆสามารถไปที่เซเว่นฝั่งตรงข้ามได้ครับมีเซเว่นอยู่ตรงนั้นเหมือนกันเสร็จแล้วก็ยืนกินอาหารให้เรียบร้อยครับเสพบรรยากาศแล้วก็ดูคนไปเรื่อยๆครับกินอาหารให้เสร็จแล้วก็แนะนำว่าทิ้งขยะตรงนี้ให้เรียบร้อยครับอาจจะหาน้ำหาขนมเอาไว้กินระหว่างทางในการเดินทางก็ได้ครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดแลนด์มาร์คที่คนมาถ่ายรูปกันนะครับก็จะเข้าคิวกันเป็นระเบียบแบบนี้เลยครับนะครับไปต่อผมก็จะกลับไปที่ท่ารถนะครับแล้วก็จะไปหามุมถ่ายรูปที่เป็นมุมมหาชนนะครับที่แรกกับตรงนี้เลยครับเดินมาอีกหน่อยครับข้ามถนนมาก็จะเป็นตรงนี้อีกที่หนึ่งนะครับนะครับเราจะไปหาตั๋วรถกันผมเห็นตู้นี้ครับมันจะเป็นตู้ที่เอาไว้ซื้อตั๋วอัตโนมัติจะเป็นวันเดย์พาสสามารถขึ้นรถเที่ยวรอบๆคาวากุจิโกะได้ทั้งสายสีแดงสายสีเขียวสายสีน้ำเงินราคา 1,500 เยนครับใช้ได้1วันเราก็จะไปกดซื้อตั๋วกันนะครับจ่ายได้ทั้งบัตรเครดิตแล้วก็ QR code นะครับกดซื้อไปเลยเรียบร้อยครับได้ตั๋วแล้วเสร็จแล้วเราก็จะไปเข้าห้องน้ำกันให้เรียบร้อยนะครับก่อนที่จะออกเดินทางกันข้างในนี้ก็จะเป็นร้านขายของที่ระลึกแล้วก็จะมีห้องน้ำครับมีที่นั่งรอครับมีตู้กดน้ำซึ่งห้องน้ำครับสะอาดใช้ได้เลยเข้าห้องน้ำเสร็จเราก็จะไปขึ้นรถกันนะครับเราจะขึ้นรถสายสีแดงกันครับจะยิงตรงยาวไปที่โออิชิพาร์คนะครับซึ่งนั้นก็จะเป็นจุดไฮไลท์ที่ทุกคนไปกันครับถ้าใครที่ไม่ได้ซื้อพาสนะครับสามารถใช้บัตร IC Card เช่น Pasmo หรือว่าซูริกะแตะในการจ่ายได้ครับแตะตอนขึ้นแล้วก็แตะตอนลงส่วนถ้าใครที่ซื้อพาสมาแบบผมครับไม่ต้องแตะครับขึ้นไปได้เลยแล้วก็ตอนลงเอาพาสที่ซื้อมาครับโชว์ให้พนักงานดูว่าจะโอเคให้เราลงได้นะครับถึงแล้วครับตอนนี้เรามาลงกันที่ป้ายโออิชิพาร์คนะครับจะไปเรื่อยๆเลยเริ่มเห็นภูเขาไฟฟูจิแล้วครับใหญ่โตอลังการมากแดดค่อนข้างร้อนนะครับแต่ว่าลมเย็นถ้ามาช่วงนี้ครับควรพกกันแดดมาเติมมาด้วยนะครับเดินไปเรื่อยๆเลยครับตัวนี้จะเป็นจุดจอดรถของทัวร์หลายๆที่นะครับจอดตรงนี้เลยบริเวณนี้ก็จะมีร้านอาหารเป็นร้านขนมแล้วก็ร้านของกินเล็กๆน้อยๆครับกินได้ถึงแล้วครับบรรยากาศดีมากแล้วก็เริ่มตื่นเต้นแล้วครับเพราะว่าเห็นฟูจิใหญ่ขึ้นชัดขึ้นเรื่อยๆเลยครับบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับไปครับไปถ่ายรูปกันวิวที่เห็นก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมว่าคนก็ไม่ค่อยเยอะครับเรื่อยๆเลยครับผัดกันถ่ายรูปบรรยากาศดีสุดๆไปเลยครับฟังเสียงลมฟังเสียงน้ำฮิวใจสุดๆไปเลยครับแต่ว่าแดดเนี่ยแรงไม่ใช่ย่อยเลยครับแต่ก็ถือว่าโชคดีครับเพราะว่าวันนั้นเห็นฟูจิเต็มที่เพราะว่าหลังจากวันนี้ครับเท่าที่ดูฟ้าปิดไม่ค่อยเห็นชัดแบบนี้นะครับต้องนั่งรอเวลาหน่อยได้รูปเยอะเลยครับร้อนด้วยเดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบนกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะซื้อไอติมกินซึ่งบริเวณชั้น2ครับก็จะมีอาหารขายเหมือนกันครับแล้วก็มีไอติมขายมีน้ำขายเพื่อนสามารถไปซื้อแล้วก็มานั่งกินได้ก็จะมีระเบียงให้นั่งกินแล้วก็ชมวิวแบบนี้เลยครับเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะไปจุดอื่นกันต่อนะครับแต่ก่อนจะไปเนี่ยก็จะไปซื้อของกินอีกนิดๆหน่อยๆครับบริเวณที่จอดรถของทัวร์เมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็นั่งกินกันครับร้านนี้เลยเป็นของทอดอันนี้ครับก็อร่อยดีครับ500 เยนนะครับกินเสร็จแล้วก็ไปกันต่อครับซึ่งต่อไปครับผมจะซื้อตั๋วแล้วก็ไปนั่งเรือชมวิวในทะเลสาบกันพอถึงแล้วครับก็จะลงจุดนี้นะครับจุดนี้จะเป็นจุดที่คนไปขึ้นเรือชมทะเลสาบกันแล้วก็ไปขึ้นกระเช้าลอยฟ้าขึ้นไปบนเขากันนะครับซึ่งกระเช้าลอยฟ้าครับผมไม่ได้ขึ้นเพราะกลัวความสูงแต่ตอนไปครับเรือไม่อยู่น่าจะออกทัวร์อยู่ก็เลยไปกินข้าวกันครับร้านนี้เลย
กินข้าวเสร็จแล้วเรือก็ยังไม่มาครับก็เลยไปเดินเล่นแล้วก็ไปหาที่นั่งถ่ายรูปกันดีกว่าตรงนี้เลยครับนั่งเล่นได้ชิวๆเรื่อยๆเลยครับก็จะเริ่มเย็นแล้วนะครับแล้วก็ผมว่าอาการผมวันนั้นเริ่มไม่ค่อยดีแล้วน่าจะไม่สบายก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะนั่งรถกลับไปที่จุดขึ้นรถดีกว่าเราก็จะมารอรถบัสกันที่ป้ายนะครับซึ่งอย่างที่บอกครับขากลับผมจะนั่งรถไฟกลับนะครับเป็นรถไฟสาย Fuji Execution ซึ่งรถนะครับจะเปิดก่อนประมาณสัก15 นาทีก่อนที่รถจะออกเสร็จแล้วเราก็ขึ้นรถแล้วก็ไปนั่งตามที่นั่งได้เลยครับแนะนำว่าถ้าใครขึ้นรถกลับครับอาจจะติดอาหารหรือติดขนมไปสักนิดนึงก็ได้ครับเพราะว่าระยะเวลาเดินทางประมาณ2 ชั่วโมงอาจจะหิวกันได้ครับกันไว้ดีกว่าซึ่งที่นั่งก็จะเป็นแบบนี้นะครับจะมีปลั๊กไฟเอาไว้ให้ชาร์จแบตได้แบบนี้เลยครับสำหรับคลิปนี้ก็จะไว้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆคนไหนชอบหรือว่าพอจะได้ความรู้จากคลิปนี้บ้างรบกวนกดไลค์ให้ผม1 ทีนะครับคลิปถัดไปครับเราจะไปเที่ยวกันที่โตเกียวดิสนีย์ซีแล้วก็จะพาไปดูพลุกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ Have a good trip ครับ